เธอกินข้าวหรือยังคำถามเป็นร้อยช่วยรับฟังบุหรี่ก็น้อยลงหน่อยฉันห่วงเธอถึงคนในโลกมีเท่าไรและเราไม่ค่อยได้เจอกันก่อนจะนอนอย่างนั้นในฝันว่าคนทั้งนั้นจะเป็นอย่างไรอย่าอยู่นาฬิกาให้มันเดินไปช้าๆเพียงแค่จะต่อเวลาที่สองเราอยู่ด้วยกันให้นานๆฉันต้องการแค่เราสองคนบนดาดฟ้านอนดูโลกที่มันหมุนทำหัวใจฉันเป็นหลุมเป็นอะไรก็ไม่รู้ต้องร้องไห้อยู่ในมุมตรงที่เดิมคิดถึงเหลือเกินก็เลยอยากถามถ้าไม่มาเกิน